คือขึ้นรถมาเปิดเพลงแต่ละอย่างเปิดให้แม่ฟังแม่ยังบอกว่ายายฟังโอ้โหคติเขาก็คือถ้าเขามีเงินเดี๋ยวมีผู้ชายใช่เพราะว่าชอบเลี้ยงผู้ชายตอนที่มุกประกาศว่าโสดมุกก็จะมีลิสต์รายชื่อคนที่ทัก DM มาแล้วก็บอกเพื่อนว่าคนไหนผ่านบ้างเช็คลิสต์เมาวันละนี่อะไรพอแล้ว และอันนี้คือแก๊งเพื่อนสนิทแก๊งหนึ่งของมุกนะคะก็คือนุ่นค่ะ แอปเปิลค่ะโอเควันนี้มีเกมมาด้วยคือแต่ละแก๊งเนี่ยก็จะต้องมีตำแหน่งแต่ละแก๊งถ้าแบบว่าคนนี้เป็นหัวโจกคนนี้เป็นอะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกันจะมีพวกเรา3คนนี่แหละที่แบบนิสัยก็จะแตกต่างกันมากๆใช่ปะเพื่อนกันได้ทำไมเราถึงมาเป็นเพื่อนกันนี่เชื่อมนี่เชื่อมนี่แล้วก็เชื่อมกันโดยมีคุณมุกมาเชื่อมกันเรารู้จักกันก่อน2คนนี้รู้จักกันใช่ไหมใช่ตั้งแต่สมัยพี่เมฆประกวดเดอะสตาร์ใช่คือจริงๆแอปเป็นเพื่อนเมฆก่อนเพราะว่าเมฆกับแอปประกวดเดอะสตาร์ปีเดียวกันแล้วหลังจากนั้นเมฆก็จะมีแบบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตามมาด้วยตลอดใช่เจอไงเป็นคนเข้าหามุกด้วยนะไม่เขาจะเป็นพี่สะใภ้เธอหรือเปล่ายินดีต้อนรับไม่แล้วจำได้ว่าตอนเด็กๆที่แบบรู้จักกันใหม่มุกเคยบอกว่าอยากให้มาเป็นแฟนพี่เมฆเดทแรกที่เขาชวนมุกไปกินขนมนะก็แบบอุ้ยแอปเปิลสตาร์ชวนเราแบบเพราะเราแบบไม่ได้เข้าวงการเราไม่ได้อะไรเลยมุกแบบอายุ14แบบเด็กมากล่อลวงเด็กไปกินข้าวไม่ก็เอ็นดูไงว่าน้องน่ารักก็ไม่คิดว่าจะโตมาเป็นอย่างนี้เฮ้ยเราเล่นสนิทกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ตอนหลังก็เหมือนเริ่มแบบมีเพื่อนที่แบบรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็นับญาติกันไม่ถูกก็เลยเปลี่ยนจากมุกเรียกพี่แอปใช่เมื่อก่อนเรียกพี่แอปแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเหมือนในแก๊งเราจะมีแก๊งหนึ่งที่จะมีนิชาด้วยเราไม่ได้เกาเหลากับนิชานะเพราะไม่มีคนถามพวกเราว่าแบบทิ้งนิชากันแล้วหรออะไรเรายังคบกันอยู่คือนิชาทิ้งเราคือเรายังคบกันอยู่ค่ะแต่ว่านิชามันยุ่งมากๆเดี๋ยวนี้มันแก่ขึ้นทุกคนลืมกูไปแล้วจ้ะยังไม่ลืมใจเย็นเรื่องมันซับซ้อนตอนนี้ก็เลยสรรพนามก็คือเรียกว่าข้ากับเจ้าเพราะว่าไม่อยากให้มันมีพี่มีน้องเพราะว่าอย่างแอปเรียนมัธยมเรียนห้องเดียวกับนิชาแล้วนิชาเด็กกว่าแอปมุกก็เท่านิชาอย่างเงี้ยก็เลยงงว่าถ้านิชาเรียกเป็นเพื่อนแล้วมุกเรียกเป็นพี่มันจะแปลกๆก็เลยคิดว่าเรียกข้ากับเจ้าละกันกับนุ่นก็นุ่นเข้าไปอยู่ GMMTV แล้วก็เลยได้เจอมุกนุ่นตอนแรกๆคือแบบห้าวจะแบบมึงเมื่อก่อนกลัวนุ่นตอนนั้นเล่นเรื่องอะไรวะที่มันมีแต่เด็กอัศจรรย์ครูเทวดาแล้วก็มีแต่เด็กผู้ชายเต็มไปหมดเลยแล้วเด็กผู้ชายมันจะเล่นอะไรเถื่อนแต่แบบมันจะไม่เล่นกับผู้หญิงไงมันก็แต่มันเล่นกับนุ่นก็คือไม่กลัวนุ่นก็คือด่ากลับคือมุกแบบคนนี้ไม่ได้เลยน่ากลัวมากอยู่ไปอยู่มาถึงรู้ว่าเขาเป็นคนแบบจริงใจมากๆแบบไม่เราด้วยความเราเป็นคนตรงไงเราแบบตรงจนเพื่อนตกใจบางทีประมาณนี้ค่ะสรรพนามก็คือมึงกูก็เลยจะงงกันนิดนึงเพราะว่ามึงฆ่ากูแต่เนี่ยคุยกับพี่แอฟเรียกพี่แอฟนุ่นคือบางทีบอกว่าพวกมึงอย่างเงี้ยก็คือหมายถึงมึงด้วยคือไม่ใช่แบบว่ามึงคนเดียวอันนี้ก็จะแบบกูไม่ใช่มึงใช่มันรู้สึกว่ามันไม่ได้พูดกับเราแต่รู้สึกว่าไม่ใช่เรากูมีแค่3คนนะแต่มึงบอกพวกมึงคืออันนี้ไม่เข้าใจละมารู้แล้วว่าจุดเริ่มต้นที่เรามาเป็นเพื่อนกันได้ยังไงมันประมาณไหนกติกาก็คือเดี๋ยวจะมีชื่อตำแหน่งประจำแก๊งมาให้ทีละชื่อแล้วก็ให้พวกเราชี้กันว่าเป็นใครโอเคงั้นดูข้อแรกนะคะข้อแรกผู้อาวุโส1 2 3มันจะเป็นใครไปได้ไม่คือไม่ใช่แค่อายุนะคือขึ้นรถมาเปิดเพลงแต่ละอย่างอาวุโสมากเปิดให้แม่ฟังแม่ยังบอกว่ายายฟังโอ้ไม่แต่ก็คิดในใจเหมือนกันว่าแบบที่มันไม่ร้องเพลงในรถเราเพราะว่ามันไม่รู้จักหรือเปล่าจริงเจ้าคือข้าแบบว่าเหมือนเคยได้ยินตอนเด็กๆคือจำเนื้อไม่ได้หมดแล้วโอ้โหร้องได้ทุกเพลงรู้จักซาร่าผุ่งประเสริฐไหมคะเดี๋ยวมุกจะไปตามด้วยเพราะว่าเพลงเพราะทุกเพลงแต่เราแค่ร้องตามไม่ได้โอเคไปต่อนะคะนางงอน1 2 3ทำไมไม่จริงๆแค่รู้สึกว่าไม่ใช่เรารู้สึกว่า2 คนนี้แหละน่าจะนี่ได้เหรอวะไม่รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้งอนหรอกแต่ว่ามันจะเอาเรื่องเราบางอย่างไปเสียใจกับไปคิดมากไปน้อยใจคือนี่มุกเรื่องนุ่นเพราะอะไรหรือปะถ่ายรูปคู่กับแอปบ่อยๆอย่างเงี้ยลงไปปุ๊บลืมฉันแล้วมั้งไม่เราก็ต้องกระตุ้นหน่อยไงตอนช่วงต้นที่พูดถึงความสัมพันธ์ของเราอยู่มันก็มีโมโหแล้วเมื่อกี้ลืมกูแล้วมั้งอย่างเงี้ยลืมกูไปแล้วจ้ะลืมกูแล้วมั้งมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะหรือว่าฉันงอนโดยไม่รู้ตัวว่าฉันไม่รู้สึกว่าฉันงอนไม่แล้วเอาจริงเวลาไม่อยู่กับแบบเพียวกับแอปบ่อยๆบางทีคิดไหมไม่งอนฉันแค่รู้สึกว่าแบบ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะ แต่นี้มึงไปอยู่กับเพียวแล้วนี่ ก็จะสะกิดคนที่อยู่แล้วก็เนี่ยดูมุกสิ อย่างเงี้ยมันไม่งอนหรอ เราก็ต้องรีบเสนอหน้าก็ต้องรีบพิมพ์มามึงว่างวันไหน ก็กลัวเพื่อนลืม ข้อต่อไป นักดื่มตัวภาระ เร็วๆนับเลย 1 2 3อ้าวไม่ได้ฉันเหรอ นักดื่มตัวภาระนี่คือมุกลอยตัว นี่ก็ไม่ภาระจ่านี่ยืน เหรอ นุ่น นี่ คือ จะรู้เลเวลไง ใช่มันจะจัดการตัวเองเว้ย แต่เนี่ยคือแบบนั่งสักพักนั่ง นั่งอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไหวแล้ว แอดดอยู่อย่างเงี้ยทีนึงหายไปไหนก็ไม่รู้ เพิ่งรู้ตัวนะเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ไปต่อ นักบวช1 2 3 ฉันชี้ตัวเองเลยฉันรู้ตัว แม้แต่ตอนจะเริ่มรายการก็มีแบบว่า มีการบวกกันไปแล้ว บวกไปแล้วหนึ่ง บวกใคร นี่ก็ชี้นุ่นใช่ไหม ใช่ชี้นู่น บวกใคร ก็บวกทีมงานเมื่อกี้ไง เพราะฉันบอกว่าอะไร จะถ่ายยัง อ๋อเหรอไม่รู้ตัวเลย ได้ไหมเนี่ยเสียงได้ไหม ไม่ มันเป็นการถามเป็นปกติมากคนอื่นชอบบอกว่าถามว่าฉันแบบฉันแรง แต่มันไม่ได้แรงเลยนะคะแฟ แฟชั่ ชั่ น น ลิซ่า 1 2 3ต้องเป็นนุ่นนี่ อ้าวเหรอ เพราะว่า ฉันเหรอ นุ่นแต่งตัวสุดแล้วเนาะพวกเราคืออะไรก็ได้ แล้วมันจะแบบคุมโทน คุ คุ ม ม โทน ธีม ก็ใช่แหละ หนูทำไม ก็ใช่แหละ สาวช่างเลือกผู้ชาย1 2 3ต้องเป็นแอปดิ นี่ก็เลือกคือเลือกหมดเลย2คนนั้นแต่ว่าแบบเรื่องผู้ชายเราไม่ค่อยรู้ของพี่แอฟเยอะไงแต่จะรู้ของนี่ ของแอปคือแบบชอบคนยากมากแบบจะเลือกแบบไม่คบกับใครเลย แต่ของมุกอะก็จะเป็น จะ แบบ เลือก ว่า จากคนที่เข้ามาชอบเรา ใช่จะคนละสไตล์ คนละอย่างอันนี้จะต้องแบบถ้าจะอยู่กับเขาต้องศึกษากันนานแบบนานจนแบบอายุแบบแก่แล้วอะไรเงี้ย ก็ให้ช่างเลือกสุดทำไมไม่มีใครเลือกนุ่นเลย ไม่คือเราอ่ะเคยผิดหวังหนักมากเราก็เลยเหมือนแบบว่างานกับเงินครอบครัวมาก่อนผู้ชายทีหลังเลย คติเขาก็คือถ้าเขามีเงินเดี๋ยวมีผู้ชาย ใช่เพราะว่าชอบเลี้ยงผู้ชาย ใช่สายแท้1 2 3ทำไม ก็เลี้ยงผู้ชายไงเมื่อกี้มันพูดอยู่ มันเป็นคนที่แบบว่า ถ้าจ่าย ดูแลอะ บางทีเรารู้สึกว่าเราอะเป็นผู้ชายแบบมันคือไม่ใช่เราไม่ได้แบบอื่นเป็นผู้ชายอย่างนั้นคือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่อยากดูแลเขาแทนที่ไม่อยากให้เขาแบบมาแบบเพราะเราเป็นคนเหมือนแบบไม่ค่อยเรียกร้องให้เขาซื้ออะไรให้เท่าไหร่แต่เราจะแบบ อยากจะซื้ออะไรเขาอยากให้เขามีความสุข หรือว่าเขาบ่นว่าอยากได้อะไรเราก็จะจำถ้าบ่นบ่อยๆสั่งมาเดี๋ยวนั้นเลยต้องได้วันนี้เดี๋ยวนั้นนาทีนี้เลย กูอยากเป็นแฟนมึงไล ไล ฟ์ ฟ์โค้ช 1 2 3เพราะว่าพวกเราเคยแกล้งทะเลาะกัน ใช่ คือแอปอะพูดถึงชื่อคนหนึ่งที่แบบว่ามีประเด็นกัน แล้วมุกอ่านงั้นมุกไม่ไปมุกพิมพ์อย่างนี้คนอื่นก็มาพิมพ์แฮ่มุกไม่ได้อ่านอีกแอปก็คิดว่างอนไปแล้ว ก็เลยโทรไปหา ก็เลยโทรมาหามุกก็บอกว่า ไม่ได้คิดอะไรคือแบบ ขอ เปิ โท ด ษเหมือนกัน ทิ้งไว้แล้วไม่ได้ตอบ มุกก็ชอบลืม แล้วทีเนี้ยก็วางไปแล้วพอมุกวางเสร็จปุ๊บความคิดชั่วๆมันเกิดขึ้นมาโทรหาแอปใหม่แอปเราแกล้งรุ่นกันเหรอวะ คนชั่วทะเลาะกันในแชทเลยอีนี่อ่านอะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นงงมาก เราก็พิมพ์ไปแบบว่าก็รู้ว่าไม่ชอบแล้วจะพิมพ์ทำไมนักหนา ตอนแรกอะคือเห็นแล้วแหละว่ามันเด้งตึงเราแบบอยู่ในช่วงเฝ้าระวังเราอ่านแบบเงียบๆนุ่นว่าไงอยู่ข้างใครเรียกหาพวก ก็เพราะว่าพวกเราเล่นละครกันจนเหนื่อยยังไม่มา แชทมาส่วนตัวด้วยจ้า แอปนี่ไม่ไหวเลยเนาะ นี่ก็เดี๋ยวจะคุยกับแอปให้ละกันแต่มึงก็ใจเย็นๆก่อน แต่สรุปแล้วอ่ะคือเป็นคนที่ใจเย็นสุดเลยดูแบบดูบวกใช่ป่ะแต่ว่าเพื่อนเราก็คบกันมานานแล้ว เพียง5 นาทีจะทำให้เราเลิกกันเป็นเพื่อนได้เลยเหรออะไรเงี้ย หรอนักบุญ1 2 3โคตรนักบุญค่ะทุกคนมันทำบุญบ่อยมากแล้วก็แบบช่วงแรกๆที่มันพิมพ์เข้ากรุ๊ปมาแบบเพื่อนๆร่วมทำบุญกันนะ โอนไว โอน มาก ไวคนละ 2,000 โอนไปเลยเนี่ยเมื่อเช้าที่มันพิมพ์มายังไม่มีใครตอบเลยอ่านไม่ตอบ อ่านไม่ตอบล่าสุด แล้วก็บอกว่าขอโทษนะหมุนอยู่ นักร้องน 1 2 3
อ้าว อันเนี้ยมันต้องเหมือนแบบระบุว่า เรายังไง ในสภาวะไหน บางทีแบบมุกก็จะร้องนำในภาวะ ในภาวะปกติ มันจะมีภาวะที่ไม่ปกติ เป็นคนที่แบบสามารถยืนบนโต๊ะ แล้วก็ร้องเพลงได้ และเป็นเพลงที่ทุกคนไม่เคยรู้จักเพลงนี้มาก่อนเลย เมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหล้า นุ่นร้องบ่อยแบบ จนร้องได้อ่ะ จนร้องได้ แล้วก็จะ ไม่ รู้ ปล่อย เป็นลิสต์เพลงของมันว่ามีเพลงอะไรบ้าง ใช่ก็ต้องเปิดให้ผู้สาวขี้เหล้าก็เปิดให้ทุกครั้งไปต่อ สาวโก้ 1 2 3 อ้าว ไม่ค่อยรู้ตัวเลยว่าละโก้ เจ้าคือแบบขนาดถ่ายรูปอ่ะเจ้ายังแอคท่าไม่เหมือนคนอื่นเลยอ่ะหรือแบบเวลาถ่ายบูมแมลงอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะภาพนิ่งเวลาถ่ายภาพนิ่งมันก็จะบูมแมลง ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่ว่ามันแบบมันผิดเองอะ ก็ควรจะรู้ได้แล้วว่าตัวเองอ่ะสาวโก้ โอเคได้ สาวฮอต1 2 3ทำไมอ่ะ ฉันทอนเหรอ หนุ่มแกมมี่ชอบตั้งเยอะแยะแต่ว่าไม่ชอบใครเลยแล้วทำไมเลือกฉัน อย่างล่าสุดก็คือตอนที่มุกประกาศว่าโสด วันนั้นก็คือมุกก็จะมีลิสต์รายชื่อคนที่ทัก DM มา แล้วก็บอกเพื่อนว่า คนไหนผ่านบ้างเช็คลิสต์ สรุปไม่ได้เลือกคนในนั้นเลยนะ ใช่ไม่ได้เลือกเลย คือเราจะรู้ว่าถ้าสมมติว่าทักมาในเวลาใกล้เกินไปคือมันเร็วไปอ่ะเล่าให้แค่2คนเนี้ยฟัง พิจารณาอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะวิจารณ์มาคนนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ใช่ คนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้คนบ้า1 2 3 ก็บ้าหมดอ่ะ มันบ้าหมดบ้าทุกคนอ่ะ แต่บ้าคนละแบบเฉย ทำไมคนละแบบอย่างไงอันนี้คือจะชอบเล่นมุกแป๊กชอบมาก ๆอย่างสีเหลือง เยลโล่อันนี้คือชอบแล้วเนี้ย ก็เป็นที่เธอไง ก็คือเวลาบทจะดีก็ดีเลยนะ ใช่ เวลาเป็นร้ายนี่ก็คือยืน ร้ายอ่ะ นะ จริงเหรอฉันเหรอ ก็คือสปไปเลยมึงจัดการ อ๋อ เคลียร์ไฟเลย ชอบโมโหแทนเพื่อนคือเหมือนมึงนั่นแหละไม่ได้ต่างกันหรอกแล้วนุ่นนะนุ่นบ้าอยู่แล้ว เวลาปาร์ตี้เขาก็จะเป็นดาวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ คือทุกคนจะแบบติดใจถ้าเกิดพานุ่นไปด้วยแบบ ใช่ ไปปาร์ตี้กับนุ่นครั้งแรกแล้วมุกไม่ได้ไป เราอะไลน์ไปบอกมุกเลยว่ามุกแบบนุ่นแบบบ้ามากเลยอะแบบ เราบอกเรา นี่ บอก จะนินทาฉันเหรอ ใช่แบบมันตกใจมันเป็นความรู้สึกตกใจ แล้วข้าก็บอกเจ้าอะไร บอกแล้ว บอกแล้ว ทุกคนก็รู้จักพวกเราพอสังเขปก็ไม่สังเขปนะ เคปลึกแล้วเนี่ยลึกแล้ว ซึ่งแก๊งพวกเราเนี่ยจริง ๆ มันก็จะมีพ่วงๆ มี อันนี้ มีสับเซตย่อยออกไปอีก นี่มุกนุ่นเพียวจะมีอีกหลายๆแก๊งก็ชวนกันมาได้นะคะ พิมพ์กันมาได้ว่าอยาก ใช่ ให้ใครมา คอมเมนต์ข้างล่างเนาะอยากให้ใครมา หรือว่าอยากจะถามอะไรพวกเรา3คน อะไร เพิ่มเติมเนี่ยก็ถามได้นะคะฝาก IG ค่ะ นุ่นสุทธิภาค่ะ มีช่องแล้วก็ IG เป็นชื่อเดียวกันนะคะ ก็คือ Apple และพิซซ่าดาค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทั้งคู่มากๆเฮ้ยเอาเทปหน้า